หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยนะครับว่าอวัยวะที่ดูเหมือนจะทำหน้าที่แยกกันอย่างสิ้นเชิงอย่างหัวใจกับไตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันแบบลึกซึ้งมากๆวันนี้เราจะมาเจาะลึกความสัมพันธ์ที่สำคัญต่อชีวิตของเรานี้กันครับคำถามก็คือโรคไตเนี่ยนะจะทำให้หัวใจวายได้มันเกี่ยวกันได้ยังไงหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเลยแต่ความจริงแล้วปัญหาสุขภาพของอวัยวะหนึ่งมันสามารถส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปสู่อีกอวัยวะหนึ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับโหตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ50%พูดง่ายๆก็คือถ้าเจอคนที่เป็นโรคไตวายหรือหัวใจวายเนี่ยมีโอกาสครึ่งต่อครึ่งเลยที่จะเจอปัญหาของอีกอวัยวะหนึ่งพ่วงมาด้วยนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากๆถึงความสัมพันธ์ที่แยกกันไม่ออกของสองอวัยวะนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บคำถามคลาสสิกเลยก็มาเลยครับแล้วอะไรมันเกิดก่อนกันล่ะระหว่างหัวใจกับไตเนี่ยมันซับซ้อนมากครับจนเขาเปรียบเทียบว่าเป็นปัญหาโลกแตกแบบไก่กับไข่เลยคือบางทีมันดูไม่ออกจริงๆว่าใครเริ่มก่อนใครในภาษาทางการแพทย์นะครับเขามีชื่อเรียกภาวะนี้โดยเฉพาะเลยว่า cardiorenal syndrome ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะคะมันก็เหมือนถนน2เลนที่รถวิ่งสวนกันนะครับถ้าเลนหนึ่งมีอุบัติเหตุอีกเลนหนึ่งก็ติดแงกไปด้วยหัวใจกับไตก็แบบนั้นเลยครับพออวัยวะหนึ่งเริ่มมีปัญหามันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปหาอีกอวัยวะหนึ่งทันทีแล้ววงจรที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูกลไกของมันกันเลยครับจะพาไปดูทั้งสองมุมเลยนะว่าถ้าไตเริ่มก่อนจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าหัวใจเริ่มก่อนล่ะมันจะเป็นยังไงเราแบ่งได้เป็น2ฉากใหญ่ๆเลยครับฉากแรกคือไตเป็นตัวเปิดเรื่องก่อนเลยกับอีกฉากก็คือหัวใจเป็นฝ่ายเริ่มแต่ไม่ว่าจะเริ่มจากฝั่งไหนนะครับบอกเลยว่าปลายทางมันเชื่อมไปหาอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนเอาละครับมาดูเส้นทางแรกกันถ้าไตพังก่อนลองนึกภาพตามนะครับไตของเราเนี่ยก็เหมือนระบบระบายน้ำของร่างกายพอระบบมันเจ๊งเป็นไงครับของเสียกับน้ำต่างๆก็ไม่มีที่ไปสิครับมันก็เลยล้นท่วมอยู่ในร่างกายเรานี้แหละแล้วใครล่ะครับที่ต้องมารับศึกหนักก็หัวใจของเราไงครับต้องปั๊มเลือดสู้กับสภาวะน้ำท่วมนี้ทำงานหนักขึ้นจนสุดท้ายกล้ามเนื้อหัวใจก็ทนไม่ไหวล้าแล้วก็พังไปในที่สุดทีเนี้ยพลิกกลับมาดูอีกมุมหนึ่งบ้างถ้าหัวใจอ่อนแอก่อนล่ะมันก็เหมือนปั๊มน้ำที่กำลังจะพังอะครับแรงส่งมันไม่มีเลือดก็เลยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ดีพอแล้วไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่ต้องการเลือดเยอะมากนะครับพอเลือดไปไม่ถึงการกรองของเสียก็รวนสิครับแต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะที่แย่กว่าคือร่างกายเราจะพยายามแก้ไขสถานการณ์ด้วยการหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวดีเนี่ยดันไปทำให้หลอดเลือดที่ไตมันหดตัวกลายเป็นว่ายิ่งซ้ำเติมให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกพอเห็นวงจรที่มันน่ากลัวแบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแล้วเราจะตัดวงจรนี้ได้ยังไงข่าวดีคือมันทำได้ครับเรามาเริ่มจากวิธีดูแลจัดการสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหานี้กันอยู่ก่อนเลยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากครับเริ่มจากจำกัดเกลือกับน้ำอันนี้ตรงไปตรงมาเลยคือเพื่อลดภาระให้ทั้งหัวใจและไตไม่ต้องทำงานหนักเกินไปต่อมาก็คือควบคุมน้ำตาลกับไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์เพราะ2ตัวนี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดเราพังครับและสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือลดน้ำหนักส่วนเกินโดยเฉพาะไขมันที่พุงเนี่ยครับรู้ไหมคะว่ามันเป็นเหมือนโรงงานผลิตสารอักเสบชั้นดีเลยที่จะค่อยๆกัดกินทำลายทั้งหัวใจและไตของเราไปเงียบๆแต่แน่นอนครับการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอจริงไหมครับสิ่งที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ไม่ใช่แค่สำหรับคนป่วยแล้วนะครับแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนเลยที่อยากจะดูแลหัวใจกับไตให้อยู่กับเราไปนานๆเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะครับมี4ค่าหลักๆที่อยากเข้าโฟกัสเป็นพิเศษเลยจดไว้ได้เลยนะ1คือความดันโลหิต2คือระดับน้ำตาลในเลือด3คือระดับไขมันหรือคอเลสเตอรอลและ4คือน้ำหนักตัวของเราการที่เราเจอความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันเหมือนเราเห็นควันไฟจางๆแล้วรีบเข้าไปดับนะครับดีกว่ารอให้มันไฟไหม้บ้านแล้วค่อยมาหาทางแก้เยอะเลยสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดเปรียบเทียบง่ายๆแต่จี้ใจมากเลยนะขนาดรถยนต์ที่เราขับเนี่ยเรายังเอามันไปเข้าศูนย์เช็คระยะทุกปีเลยใช่ไหมครับแล้วร่างกายของเราล่ะร่างกายที่เราใช้งานมันทุกวันทุกชั่วโมงเราเคยพามันไปเช็คระยะบ้างหรือเปล่า
การสละเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยอาจจะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับหัวใจและไตของตัวเราเองได้ก็ได้นะครับ